ปี 1752 บิชอปชาวนอร์เวย์คนหนึ่งนั่งจดบันทึกคำบอกเล่าของชาวประมง เขาเขียนว่าสัตว์ตัวนั้นใหญ่โตจนไม่สามารถมองเห็นได้ทั้งตัวในคราวเดียวมันลอยขึ้นมาจากก้นมหาสมุทรเหมือนเกาะที่เพิ่งผุดขึ้นมาจากน้ำนักเดินเรือที่โชคร้ายขึ้นไปยืนบนหลังมันโดยไม่รู้ว่ากำลังยืนอยู่บนสิ่งมีชีวิตชื่อของมันคือคราเกนเกือบ300 ปีต่อมานักวิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่าสัตว์ยักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่ก้นมหาสมุทรนั้นมีจริงแต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบยิ่งน่าตกใจกว่าตำนานใดๆที่เคยเล่ากันมาสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรส่วนที่มืดที่สุดลึกที่สุดและที่มนุษย์รู้จักน้อยที่สุดเพื่อตามหาสัตว์ที่ทำให้นักเดินเรือทั่วโลกนอนไม่หลับมาเป็นพันปีและเพื่อค้นหาคำตอบว่าสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นอีกกำลังซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในความมืดที่ไม่มีใครเคยสำรวจเริ่มจากตำนานก่อนครับคำว่าคราเกนมาจากภาษานอร์ชโบราณหมายถึงสิ่งที่งอหรือบิดเบี้ยวสัตว์ในตำนานนี้ปรากฏครั้งแรกในบันทึกของกษัตริย์สแวร์แห่งนอร์เวย์เมื่อปีคริสตศักราช 1180 เขาบรรยายว่ามันใหญ่โตพอที่จะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะและนักเดินเรือที่พบเจอมันกลางมหาสมุทรบางคนไม่รอดกลับบ้านในศตวรรษที่ 13 หนังสือโคนุงสกุกเซียหรือกระจกของกษัตริย์ซึ่งเป็นสารานุกรมธรรมชาติวิทยาของนอร์เวย์บรรยายคราเกนว่ามีอยู่เพียง2 ตัวในโลกไม่สามารถสืบพันธุ์ได้และทั้ง2 ตัวกินอาหารมากจนต้องกินทีละหลายเดือนแล้วใช้เวลาอีกหลายเดือนถัดมาขับของเสียออกมาซึ่งของเสียนั้นเหม็นรุนแรงแต่ดึงดูดปลาได้มหาศาลชาวประมงบางคนถึงกับพายเรือตามกลิ่นหวังว่าจะได้ปลาเยอะๆโดยไม่รู้ว่ากำลังพายเรือเข้าหาความตายปี 1752 บิชอปเอริกพันทอปิดันแห่งเบอร์เกนรวบรวมคำบอกเล่าของชาวประมงนอร์เวย์แล้วเขียนบรรยายคราเกนไว้ในหนังสือ The Natural History of Norway เขาบอกว่ามันกว้างถึง200 ฟุตหรือเกือบ70 เมตรและว่าแขนของมันถ้ายึดเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดได้ก็สามารถดึงเรือให้จมลงไปในทะเลได้ที่น่าสนใจกว่านั้นคือพอนทอปิดันไม่ได้เขียนแบบนิทานเขาเขียนแบบนักธรรมชาติวิทยาเขารวบรวมคำให้การจากชาวประมงหลายคนเปรียบเทียบรายละเอียดและสรุปว่าสัตว์ชนิดนี้มีจริงแม้แต่คาร์ล ลินีเอสนักวิทยาศาสตร์ผู้ริเริ่มระบบการตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังเคยรวมคราเกนไว้ในรายชื่อสิ่งมีชีวิตจริงๆในระบบจำแนกพันธุ์ของเขาก่อนจะเอาออกในภายหลังเพราะหลักฐานยังไม่เพียงพอแต่ปริศนาที่แท้จริงไม่ใช่ว่าคราเกนมีจริงหรือไม่แต่คือสิ่งที่ซ่อนตัวอยู่ก้นมหาสมุทรมันใหญ่แค่ไหนกันแน่ปี 1861 เรือรบฝรั่งเศสชื่ออเล็กชอนกำลังแล่นอยู่ใกล้หมู่เกาะคานารีลูกเรือมองเห็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากน้ำลำตัวสีแดงอิฐยาวหลายเมตรมีหนวดพาดขาวมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนกัปตันสั่งให้โจมตียิงปืนใหญ่ใส่แต่กระสุนทะลุเนื้อมันออกไปเหมือนยิงเข้าไปในเยลลี่เมื่อพยายามลากขึ้นเรือร่างกายของมันฉีกขาดเหลือแต่หนวดยาว6 เมตรและน้ำหนักของมันถูกประเมินว่าหนักกว่า 2,000 กิโลกรัมทั้งฝรั่งเศสตื่นตัวนักวิทยาศาสตร์พากันถกเถียงแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานสมบูรณ์จนถึงปี 1857 นักสัตววิทยาชาวเดนมาร์กเจเปทุส สตีนสตรัปรวบรวมซากที่ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งในหลายประเทศพร้อมกับจะงอยปากขนาดยักษ์ที่เคยพบในท้องปลาวาฬแล้วประกาศว่าปลาหมึกยักษ์มีจริงเขาตั้งชื่อมันว่า Architeuthis dux นั่นเป็นครั้งแรกที่วิทยาศาสตร์ยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ตำนานมาดูกันว่า Architeuthis dux คืออะไรครับมันคือปลาหมึกยักษ์สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งบนโลกยาวได้ถึง 13-14 เมตรหรือประมาณรถพ่วง1 คันมีแขน8 เส้นและหนวดพิเศษอีก2 เส้นแต่ละเส้นมีถ้วยดูดที่ขอบเป็นฟันแหลมคมและตาโตขนาดลูกบาสเกตบอลใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกชนิดที่รู้จักในขณะนั้นแต่ที่น่าทึ่งที่สุด
คือเราแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะ Architeuthis อาศัยอยู่ในความลึก900ถึง 1,000 เมตรในความมืดสมบูรณ์ที่แสงไม่สามารถเจาะลงไปถึงในความกดดันที่จะบี้ร่างกายมนุษย์เป็นแผ่นจนถึงปี 2004 มนุษย์ไม่เคยเห็นมันตัวเป็นๆในธรรมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียวทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับมันรู้มาจากซากที่ถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งและจากท้องของวาฬสเปิร์มปี 2004 นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นซูเนมิ คุโบเดระ และคิโยอิชิ โมริ ถ่ายภาพปลาหมึกยักษ์ตัวเป็นๆได้ครั้งแรกที่ความลึก 900 เมตรในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือและปี 2012 พวกเขาถ่ายวิดีโอได้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เห็นสัตว์ตัวนี้เคลื่อนไหวจริงๆในธรรมชาติมันเป็นวิดีโอที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ทั้งโลกแต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่สุดครับเพราะ Architeuthis ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในก้นมหาสมุทรมีอีกชนิดหนึ่งที่ใหญ่กว่าหนักกว่าน่ากลัวกว่าและเราพบมันเมื่อไม่นานมานี้มันชื่อว่า Mesonicoteuthis hamiltoni หรือที่รู้จักกันในชื่อปลาหมึกมหึมา Colossal Squid ปี 1925 นักวิทยาศาสตร์พบแขน2 ชิ้นในท้องของวาฬสเปิร์มแต่ละชิ้นมีขนาดใหญ่กว่าแขนของ Architeuthis ชัดเจนและที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงคือแทนที่จะเป็นถ้วยดูดมันมีตะขอที่หมุนได้อิสระเหมือนมีดโค้งที่ติดอยู่บนแขนแต่ละเส้นนักวิทยาศาสตร์รู้ว่ามีสัตว์ชนิดนี้อยู่แต่ไม่เคยเห็นมันเต็มตัวนานถึง 80 ปีจนถึงปี 2007 เรือประมงนิวซีแลนด์จับมันได้โดยบังเอิญในน่านน้ำแอนตาร์กติกาน้ำหนัก 495 กิโลกรัมเกือบครึ่งตันแต่นั่นยังไม่ใช่ตัวโตสุดเพราะจากจะงอยปากขนาดใหญ่กว่าที่พบในท้องวาฬนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าตัวโตสุดอาจหนักถึง 600 ถึง 700 กิโลกรัมมันหนักกว่า Architeuthis มากและอาศัยอยู่ลึกกว่าคือ 1,000 ถึง 2,200 เมตรใต้ทะเลแอนตาร์กติกาและตาของมันใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง 27 เซนติเมตรเกือบเท่าลูกบาสเกตบอลทำไมต้องตาใหญ่ขนาดนั้นเพราะมันต้องตรวจจับวาฬสเปิร์มที่ดำลงมาล่ามันในความมืดสนิทตาขนาดนี้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของวาฬได้ในระยะไกลกว่า 120 เมตรก่อนที่เสียงโซน่าของวาฬจะตรวจจับมันได้ด้วยซ้ำเราพบ Colossal Squid เต็มตัวมาแล้วไม่ถึง 12 ตัวในประวัติศาสตร์ทั้งหมด 12 ตัวสำหรับสัตว์ที่หนักที่สุดในโลกชนิดไม่มีกระดูกสันหลังและนั่นทำให้เกิดคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้ถ้าเราพบมันแค่นี้แต่ท้องของวาฬสเปิร์มทั่วมหาสมุทรแอนตาร์กติกาเต็มไปด้วยจะงอยปากของมันต้องมีอยู่มากแค่ไหนและถ้ามันมีอยู่มากทำไมเราถึงแทบไม่เคยเห็นมันเลยคำตอบที่น่าตกใจที่สุดคือมหาสมุทรลึกกว่า 1,000 เมตรยังเป็นส่วนที่มนุษย์สำรวจน้อยที่สุดบนโลกเราสำรวจพื้นมหาสมุทรไปแล้วเพียง 20% เท่านั้นอีก 80% ที่เหลือยังคงเป็นที่มืดที่ไม่มีใครเคยสำรวจ 80% ที่อาจมีสิ่งมีชีวิตซ่อนตัวอยู่ที่เราไม่รู้จักและนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มพูดถึงอย่างจริงจังรอยแผลบนร่างกายของวาฬสเปิร์มที่เกิดจากตะขอของ Colossal Squid บางรอยมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าตะขอของสิ่งมีชีวิตที่เราเคยพบทุกตัวบ่งชี้ว่าอาจมีตัวที่ใหญ่กว่านี้อีกในที่ที่เราไม่เคยไปถึงธรรมชาติพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานบางทีก็มีจริงวาฬยักษ์ที่คนคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่ามีจริงปลาซิลาแคนที่คิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว66 ล้านปีถูกพบยังมีชีวิตอยู่ในปี 1938 ฉลามเมกะเมาส์ฉลามยักษ์หายากที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ถูกพบครั้งแรกเมื่อปี 1976 เท่านั้นในทะเลลึกการค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆยังเกิดขึ้นทุกปีละหลาย10 ชนิดคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ยังถามกันอยู่คือถ้า Colossal Squid ที่หนักเกือบ700 กิโลกรัมยังซ่อนตัวได้จนเราพบมันแค่12 ตัวแล้วมีอะไรใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ในที่ที่ลึกกว่ามืดกว่าและเย็นกว่านั้นบ้างไหมที่ความลึกกว่า 2,000 เมตรแรงกดดันสูงกว่า200 เท่าของบรรยากาศอุณหภูมิใกล้0 องศาไม่มีแสงเลยแม้แต่นิดเดียวเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นั่นและที่น่าคิดกว่านั้นเราสำรวจก้นมหาสมุทรส่วนที่ลึกที่สุดน้อยกว่าที่เราสำรวจพื้นผิวดาวอังคารเสียอีก
มนุษย์ส่งยานอวกาศไปถ่ายรูปดาวอังคารได้ แต่ก้นทะเลของโลกเราแทบไม่เคยลงไปถึง ลองคิดดูนะครับ ถ้าคราเก้นตามตำนานคือสิ่งมีชีวิตจริงๆ ที่นักเดินเรือโบราณเคยเห็น อาจเป็นอาร์คิทูติสหรือโคโลซัลสควิดขณะที่มันลอยขึ้นมาตาย มันจะดูเหมือนอะไรในสายตาของชาวประมงที่ถือไฟส่องในคืนมืดๆกลางมหาสมุทรลำตัวแดงเรืองแสง ยาวกว่าเรือเสียอีก หนวดพุ่งขึ้นมาจากน้ำตาขนาดลูกบาสเกตบอลจ้องมองพวกเขา บางทีตำนานคราเก้นไม่ได้เกินความจริง เพียงแต่ความจริงที่อยู่เบื้องหลังมันน่าตกใจพอๆกัน วันนี้ปี 2026 เราพิสูจน์แล้วว่าปลาหมึกยักษ์มีจริง เราถ่ายวิดีโอมันได้ เราจับมันได้ เราวัดมันได้ แต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือ มันใหญ่ได้แค่ไหนในส่วนที่เราไม่เคยสำรวจ มหาสมุทรปกคลุม 71% ของพื้นผิวโลก เราสำรวจไปแล้วเพียงเศษเสี้ยว ในนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่มีชื่อ ยังไม่มีใครเคยเห็น รอให้เราค้นพบอยู่ บางทีหนึ่งในนั้นใหญ่พอที่จะเข้าใจผิดว่าเป็นเกาะไม่มีใครรู้ครับแต่ทุกครั้งที่คุณมองออกไปที่ทะเลและรู้สึกว่าน้ำทะเลมันลึกมืดและลึกลับบางทีสัญชาตญาณนั้นไม่ผิดถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files